สวัสดีค่ะวันนี้มาในเมนูต้มยำปลานะจ๊ะต้มยำปลานิ่มเราเริ่มกันเลยก่อนอื่นก็ต้องเป็นตะไคร้นะคะเราตั้งน้ำร้อนไว้แล้วเนาะใส่ตะไคร้ไปเลยต่อไปก็จะเป็นข่านะคะข่านี่เราสไลด์เอาไปก็จะเป็นใบมะกรูดแบบนี้มะกรูดนี่เราฉีกใส่ได้ใส่ลงไปได้เลยเทียมเดี๋ยวเราแค่บุบให้เขาแตกๆพอหัวหอมก็เหมือนกันบุบเข้าเหมือนกันแล้วก็จะเป็นพริกอันนี้ใส่ตามชอบได้เลยนะใส่เป็นพริกสดอันนี้ผักโอ้มะเขือเทศราชินีพูดผิดแต่ก็จะใส่เป็นเกลือนะคะเกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะมะขามเปียกโอเคต้มไว้สักนิดนึงโรยผักใบเขียวก่อนอันนี้เป็นผักขะแยงนะคะใส่หัวไปก่อนเนาะอันนี้ปลานิล2 ตัว ใ
ใส่ผักกระเนียงไปก่อนเลยนะคะแล้วก็มีความหอมอีกแล้วก็หอมไปกับเนื้อปลาไปเลยปิดให้เขาเครื่องปรุงก็จะมีชูรสแล้วก็ประมาณช้อนหนึ่งน้ำตาลก็ประมาณ1 ช้อนเหมือนกันน้ำปลาสงเดี๋ยวใส่ต้นหอมกับผักชีไปเลยนะคะโอเคเสร็จแล้วโอเคที่นี่ตัวมะนาวนะคะความเปรี้ยวสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาในเมนูต้มยำปลานิลค่ะ This menu we call Tilapia Fish Soup โอเคกินกันเลยมันจะเป็นน้ำพริกอร่อยมากค่ะยัมมี่ fresh fish and lovely yummy อร่อยมากโอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ See you next time guys บ๊ายบายมาเลยค่ะ